GR86 อัปเกรดมานิดหน่อยสำหรับบุรีรัมย์เซอร์กิตสนามไฮสปีดของไทย เป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film สวัสดีครับอูวินเทจนะครับเดี๋ยวจะมีงาน HCD Track Day ของกลุ่ม HCD ซึ่งเขาชอบขับรถใน track กันรอบนี้เนี่ยสนามบุรีรัมย์นะครับแล้วก็จะขับตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงกลางคืนเราก็จะเอาเจ้า GR86 เนี่ยคันเก่งของเราเนี่ยไปเหมือนเดิมคันนี้ไม่เคยขับที่บุรีรัมย์มาก่อนนะไปพีระมา 2-3 รอบแล้วก่อนอื่นเนี่ยเรามาอัปเดตกันก่อนว่าช่วงนี้เราทำอะไรไปบ้างไปเห็นไหมมันคือค้ำโชคProduct ใหม่วันนี้คือค้ำโชคของ Toms นะครับเพราะคันนี้จะสังเกตว่าไม่มีค้ำโชคเวลาไปลงแทร็กจริงๆแทร็กเล็กๆอย่างพีระอาจจะยังไม่รู้สึกเยอะแต่แทร็กใหญ่อย่างบุรีรัมย์เนี่ยซึ่งมีโค้งใหญ่เยอะๆเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีส่วนช่วยหรือความแตกต่างเยอะพอสมควรก็เดี๋ยวจะลอง install ตัว upper strut bar ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเดี๋ยวไปลองดูกันทีนี้เราก็มาเริ่มทำข้างหลังกันนะครับคราวนี้เราเอาพวงมาลัยอันใหม่มาเป็น OMP นะครับอันนี้ถ้าดูดีๆก็จะเห็นว่ามันก้านยกแต่มันยกน้อยเห็นไหมเนี่ยมันยกนิดเดียวมันยกไม่เยอะเพราะของเดิมเนี่ยมันอันเดิมเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหมมันก็ใกล้ตัวเกินไปมันทำให้ปรับพวงมาลัยเขาออกไม่ได้ไม่ค่อยมีประโยชน์อันนี้ก็ให้มันยกน้อยหน่อยแต่ก็หลบเพราะว่าถ้าเกิดมันแบนเนี่ยผมลองแล้วอันแบนเนี่ยนิ้วมันจะติดที่ตรงนี้เวลาขับรำคาญยกนิดนึงกำลังสวยแล้วตรงนี้มันปาดเข้าไปพอดีเกือบจะเรียกว่ารับกับไอ้ตัวขอบเนี้ยได้พอดีก็ถนัดมือขึ้นอันต่อมาอาจจะเห็นเวลาเมื่อกี้แทนนี่เราไปติดจอมาเพิ่มนะก็จริงๆมันเพื่อที่จะดูพวกมาตรวัดอื่นๆสำหรับรถคือผมใช้รถแข่งมาก่อนผมก็จะต้องการดูพวก fuel press oil press อะไรเงี้ย total positioning แล้วก็เทมต่างๆซึ่งละเอียดขึ้นแล้วมันก็ทำ data log ได้ด้วยนะอันนี้ถอดมาจากรถแข่งคือเวลาขับรถโดยเฉพาะในสนามเนี่ยเราต้องดูนะครับoil pressure เนี่ยตกเมื่อไหร่เนี่ยมีปัญหาต้องรีบจอดเดี๋ยวมันพังนะครับ fuel press ก็เหมือนกันคือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนอกจากดูแค่ temperature อย่างเดียวเนี่ยบางทีดูแต่อุณหภูมิน้ำกับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันกว่าจะรู้ตัวมันช้าเกินไปแล้วมันมีอะไรเสียนะแล้วอันนี้ก็เป็น data log ในตัวด้วยเก็บข้อมูลให้เราไว้ได้ด้วยไม่ได้ช่วยทำให้ขับรถเร็วขึ้นหรอกก็มีไว้สวยๆเนี่ยก็ไม่มีวิทยุแล้วแต่ลืมชั่งน้ำหนักก่อนใส่ช่างของเรานะครับที่ Tech Design ทำให้เหมือนเดิมสวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยนเบรกชุดหลังของเจ้า GR86 ก็ไป Track Day มาแล้ว2รอบแล้วก็ขับค่อนข้างเยอะนี่ก็ประมาณ 3,000 กว่าโล 4,000 โลแล้วมันเริ่มสึกจานเบรกหลังมันมีรอยเหมือนแบบมันกินเข้าไปในเนื้อจานเบรกก็เลยหาเรื่องเปลี่ยนทั้งผ้าเบรกและจานเบรกเพราะว่าคันนี้เราเปลี่ยนมาแต่เบรกหน้าเบรกหลังยังไม่ได้เปลี่ยนก่อนอื่นก็ผ้าเบรกนะครับลองยี่ห้อใหม่ไม่เหมือนคนอื่นเขาใช้ Endless แล้วลอง Dixel ไม่ได้สปอนเซอร์นะเดี๋ยวลองดูจานเบรกของ Dixel อีกเช่นกันตันเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นไงปะมันกินไปเป็นเส้นอะไม่รู้ว่าหินมันกระเด็นเข้าไปหรือผ้าเบรกมันหมดก็เดี๋ยวถอดมาดูก็รู้เนี่ยถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดมันซะหน่อยก็การทำผ้าเบรกเนาะเขาก็มีคนเขาสอนผมมาบอกว่าคือถ้าเป็นช่างอ่ะเขาก็จะเอาผ้าเบรกเนี่ยไปถูกับพื้นนะครับแต่ผมไม่ได้มีพื้นขนาดนั้นนะก็เอาตะไบธรรมดานี่แหละถูหน้ามันซะหน่อยเพื่อให้เหมือนเปิดหน้าผ้าเบรกอ่ะ
ห็นไหมจะเห็นเงาแดงๆเห็นไหมมันมีทองแดงอยู่เห็นไหมอันนี้เปิดแล้วก็ยังไม่เปิดไม่รู้เห็นต่างมันนะลองดูดิเห็นไหมอันบนเปิดแล้วเมื่อกี้อันล่างยังไม่ได้เปิดก็เสร็จไปอีก1ยกนะครับวันนี้เปลี่ยนเบรกทั้ง2ข้างแล้วก็เหมือนเดิมคือพอถึงข้างที่2ก็รู้ทริคแล้วแตะเข้าไปนิดนึงเอาไขควงค่อยๆเขี่ยผ้าเบรกให้มันเข้าไปพยายามฝนหน้าผ้าเบรกแล้วแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องไปรันอินมันนิดนึงลุยแล้วก็เอารถไปตั้งศูนย์ใหม่ปรับแคมเบอร์ให้ลบเยอะที่สุดสำหรับใช้ในสนามแข่งแล้วก็ตั้งโฟอินโทเอาท์ใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับการขับในสนามนะครับไปลองดูกันบุรีรัมย์เซอร์กิตนี่โดยคาแรคเตอร์เป็นไฮสปีดเซอร์กิตนะครับทางตรงที่ยาวแล้วก็โค้งเร็วและยาวเลี้ยวติดต่อเป็นเวลานานแล้วก็เร่งเครื่องด้วยรอบสูงสุดทุกเกียร์นะครับก็มาลองดูกันว่าสนามนี้เป็นยังไงเมื่อกี้มีรถประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เคลียร์แท็กแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันต่อฝนนี่ก็สนุกดีครับก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่ผมควรจะทิ้งระยะจากคุณพอนิดนึงเพราะเดี๋ยวคุณพอแกอาจจะเล่นอะไรแปลกๆได้เห็นแกว่าแกชอบดริฟต์ในฝนนี้อยู่นะครับก็เข้าใจอ่ะมันสนุกอ่ะเนี่ยถ้าเราจะดริฟต์ใช่ไหมเราเข้ามาปุ๊บเรากดคันเร่งนิดนึงมันก็จะไปอย่างนี้เดี๋ยวเราแซงคุณพอก่อนคือจริงๆตอนนี้เป็นจังหวะที่ไม่ควรเร่งเร็วเกินไปหมายถึงว่าเข้าโค้งแรงเกินไป1ถนนเปียก2เนี่ยยางเรามันยังเย็นอยู่เราก็ไม่ควรเข้าแรงเกินไปเดี๋ยวมันกระเด็นปิ้วไปเลยเนี่ยเห็นไหมนิดนึงก็ไปละเนี่ยอย่างตรงนี้มันก็ดิฟได้นะจริงๆแล้วอะแต่มันต้องให้หัวปักก่อนเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมหักวงแรงเร็วคือเวลาเปียกเนี่ยมันต้องเบรกก่อนจุดเบรกเลี้ยวก่อนจุดเลี้ยวแล้วก็เร่งเนี่ยต้องลีเนียร์สุดๆคือค่อยๆขึ้นถ้าเร่งเร็วเนี่ยล้อมันจะถลายแล้วก็ต้องไม่เหยียบไอ้ตรงสีเลยเพราะสีเนี่ยตัวลื่นโค้งนี้ก็ต้องเบาๆคือถ้าเร่งเร็วตรงเนี้ยตูดออกแน่นอนนี่เวลาติดละเริ่มละอย่ากระเด็นไปใส่แมคลาเรนเขานะรถเขาแพงไอ้
ตื้อนี่คือผมตั้งไว้ให้มันเตือนสับเกียร์คือเวลาเร่งขึ้นน่ะไม่ต่างแต่เวลาเบรกต้องเผื่อพื้นที่ให้เขาหน่อยเวลาออกจากโค้งเนี่ยก็ต้องเร่งช้านิดนึงเพราะถ้าเร่งเร็วปุ๊บตูดมันจะออกคือถ้าล้อไม่ค่อนข้างตรงยังเลี้ยวอยู่แล้วเร่งกริปมันไม่มีมันก็ออกโค้งนี้ power slide ได้สะใจมากเนี่ยถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยมันจะลื่นเห็นปะเวลาขึ้นบนสีมันจะสะบัดเพราะฉะนั้นเวลาขับรถเปียกนะครับพยายามอย่าตกแทร็กแล้วแม่งจะยุ่งเนี่ยอยู่บนแทร็กยังแทบจะไม่ตรงเลยถ้าอยู่ในรถด้วยกันจะได้ยินเสียงนะเมื่อกี้นะคลื่นนี่คือหน้ามันไถคือรถมันไม่เลี้ยวแล้วรถมันพยายามมันอยากจะสไลด์ออกเนี่ยอย่างตรงเนี้ยถ้าเป็นปกติผมก็จะสุดคันเร่งแต่ว่าเนี่ยสุดไม่ได้สุดปุ๊บรถออกตลอดคือจริงๆนี่แทร็กมันเริ่มแห้งแล้วอะจบไปแล้วนะครับสำหรับ Track Day วันนี้เอาเจ้า GR86 ซึ่งมีอัปเกรดมานิดหน่อยเพื่อสำหรับจะมาวิ่ง Track ก็ดีแต่ว่ารู้แล้วว่าวันนี้ปรับโชคแข็งขึ้นยังไงเนี่ยรถคันนี้วิ่งที่พีระดีมากแต่พอมาวิ่งบุรีรัมย์เนี่ยเป็นโค้งไฮสปีดเยอะเนาะแล้วก็ความเร็วสูงมากคิดว่าค่าสปริงโชคก็อ่อนไปนิดนึงแต่ก็พยายามปรับโชคช่วยแต่มันก็ไม่พอโชคดีคือเมื่อกี้เจอฝนตกได้มีการเซตรถที่หลากหลายนะครับคือปกติเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเราก็ต้องปรับช่วงล่างให้อ่อนลงนิดนึงเพื่อให้มันไม่กระด้างเกินนะครับรอบนี้มาที่ถ่ายมาให้ดูแล้วคือมีการเปลี่ยนคัมโชคเพิ่มคัมโชคเพิ่มขึ้นให้รถมันสติฟขึ้นก็เหมาะกับสนามไฮสปีดอย่างบุรีรัมย์เลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีตรงที่ปรับโชคได้โชคแต่งหลายๆคันก็จะมีนะครับคือปรับแข็งอ่อนพอมาสนามนี้มันไฮสปีดกว่าแล้วก็ปรับให้มันแข็งขึ้นโอเคมาดูในรถคราวนี้เรื่อง performance อาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแต่ว่าทำเรื่องอื่นมากกว่าเช่นแล้วก็ไอ้ที่ร้องโวยวายอยู่เนี่ยคือตัวคุมแลบตัววัดแลบไทม์ก็จะมีเห็นไหมเป็นจอเป็นเวลาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีกล้องในรถ1ตัวถ่ายคนขับกล้องหน้ารถ1ตัวถ่ายถนนเห็นนะอันนี้กล้องหน้ารถอันนี้กล้องในรถอันนี้ถ่ายคนขับว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนเกียร์เราทำอะไรยังไงหักพวงมาลัยยังไงมันจะเป็น Data Log ซึ่งเก็บข้อมูลของรถว่าเราเบรกเพรสเชอร์เท่าไหร่เลี้ยวเท่าไหร่เร่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมาข้างหลังก็จะมีคัมโชคใหม่ที่เพิ่งใส่มาแล้วก็เราก็ปรับแข็งอ่อนนะครับคือตอนแรกปรับแข็งสุดเลยเพราะถนนแห้งพอฝนตกเราก็ต้องเซตให้มันอ่อนลงนิดนึงเพื่อให้มัน forgiving เยอะขึ้นแต่ว่าก็คงไปได้เท่านี้นะครับสำหรับ 86 วันนี้วันนี้มีพี่เต้นมาดูอีกอย่างนึงที่อัปเกรดมารอบนี้ก็คือเบรกหลังที่เปลี่ยนเองที่บ้านอันนี้พี่ผมเปลี่ยนเองนะเปลี่ยนเองแล้วมันอยู่ไหมเนี่ยร้อนอย่าจับถอดเปลี่ยนจานเบรกแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกของดิกเซลมาเพราะเนี่ยวิ่งที่หายไปป่วงน้ำมันหมดไปแล้วถังนึงเนี่ยนี่ที่เบรกร้อนอะไรโอเวอร์ฮีทไม่เกี่ยวกับที่เปลี่ยนเองถูกป่ะอันนั้นไม่กระถางไม่เกี่ยว เพราะว่าใช้ ABS เยอะไปโอเคเวลาใช้ ABS เยอะเนี่ยเบรกมันจะโอเวอร์ฮีทมันจะร้อนกว่าเดิม
ทีนี้มารอบนี้ก็คิดว่ามันก็อาจจะดีขึ้นมั้งอาจจะคิดไปเอง อันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกเหรอ เปลี่ยนผ้าเบรกและจานเบรกให้มันระบายความร้อนดีขึ้นแล้วก็ทนความร้อนได้มากขึ้น จะได้เฟดน้อยลง ก็ประมาณนี้ยางหมดแล้ว ใช้หน้ายางหมดไปแล้วเวลาดูรถวิ่งเยอะไม่เยอะดูหน้ายางเนี่ยหมดแล้วเนี่ยมาถึงนี่แล้ว ข้างหน้านี่ไม่เหลืออะไรแล้ว ข้างหน้านี่เลี้ยวแทบจะไม่ได้มาถึงมุมนี้แล้วอะเลี้ยวไม่เข้าแล้ว ก็จบไปสำหรับ 86 สเต็ปนี้ก็ที่เหลือก็แค่เปลี่ยนยางเป็นยางใหม่ขึ้นเพราะยางชุดนี้ก็วิ่งพีระไปแล้ว2รอบ แล้วก็มาวิ่งบุรีรัมย์อีกรอบหนึ่งนะครับก็หมดแล้วคันนี้ก็เป็นรถบ้านที่วิ่งแทร็กได้สนุกที่สุดที่ผมมีพูดเลยนะเดี๋ยวจบคันนี้ละไปคันนู้นต่อบาย GR86 เป็นอู่ดูโอ powered by Tross Cross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film